สวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านและนักเรียนที่อยากเรียนภาษาจีนทุกคนวันนี้มาพบอยู่กับผมสั้นสุภวัตนะครับช่วงนี้โควิด -19 สถานการณ์ก็ยังน่ากลัวอยู่ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านช่วยกันอยู่ที่บ้านนะครับและถ้าเกิดมีเวลาก็สามารถมาเรียนภาษาจีนกับผมได้นะครับผมวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่เคยมีพื้นฐานพีอินมาบ้างแล้วและก็อยากจะเรียนภาษาจีนต่อยอดนิดหน่อยก็สามารถมาเรียนกับผมได้ผมจะสอนให้คุณผู้ชมสามารถเรียนแล้วใช้ได้จริงครับผมสำหรับตัวผมเองแล้วผมคิดว่าภาษาจีนเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าคนไทยอยากไปเที่ยวที่จีนก็เยอะหรือว่าคนจีนมาเที่ยวที่ไทยก็เยอะการสื่อสารกันได้เป็นสิ่งที่สำคัญและสามารถเปิดโลกได้กว้างมากขึ้นจากการพบผู้คนใหม่ๆนะครับวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่เคยมีพื้นฐานพีอินมาบ้างแล้วแต่ถ้าเกิดยังไม่มีพื้นฐานพีอินมาบ้างก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมสามารถไปดูคลิปวิดีโอต่างๆได้แล้วค่อยมาเรียนกับผมวิดีโอนี้ผมเคยมีประสบการณ์อยู่ที่ประเทศจีนมาแล้วผมก็คิดว่าภาษาจีนเป็นสิ่งที่เรียนไม่ยากนะครับเพราะว่าในตัวผมเองแล้วผมคิดว่า4 เดือนก็สามารถพูดคุยได้แล้วก็8 เดือนก็สามารถฟังพูดอ่านเขียนได้ฉะนั้นผมก็อยากให้ทุกคนสามารถทำได้เช่นกันเพราะฉะนั้นเราไปเรียนดูบทที่1กันเลยครับวันนี้ก็มาเรียนรู้บทที่1第一课怎么介绍自己เราจะมาทำความรู้จักเมื่อเราพบปะกับคนใหม่ๆครั้งแรกเราจะสมควรพูดยังไงเนื้อหาของเราวันนี้ที่เราจะเรียนกันก็คือเราจะเริ่มเรียนจากคอนเทนต์เนื้อหาของเราก่อน内容แล้วก็ทำแบบฝึกหัดเลี่ยนสีแล้วก็จะเป็นเฉิงหยู่和俗语คือคำสั้นๆแต่มีความหมายลึกซึ้งในสำหรับภาษาจีนแล้วก็อีกพาร์ทหนึ่งก็คือเราจะมาลองทดสอบฝึกคุยกับคนจีน跟中国人对话练习ลองดูว่าที่วันนี้เราเรียนมาสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่าและพาร์ทสุดท้ายก็จะเป็นทิ้งเสียก็คือสามารถฝึกคำศัพท์ทดลองดูว่าทุกคนคัดศัพท์ได้ไหมแล้วก็คำศัพท์ทั้งหมดที่เรียนมาวันนี้สามารถจำได้หรือเปล่าครับโอเคปกติแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่านักเรียนทุกคนถ้าเกิดว่าเจอคนใหม่ๆเราจะต้องทำยังไงบ้างครับเมื่อเราเจอคนใหม่ๆเราต้องพูดอะไรก่อนสำหรับผมนะครับอันดับที่1เลยก็คือว่าต้องแนะนำตัวเองก่อนว่าผมชื่ออะไรคุณชื่ออะไรจากนั้นเราก็จะมาถามว่าอันที่2ก็คือว่าคุณมาจากไหน你是哪里人คุณมาจากไหนคุณเป็นคนอะไรเรามาดูกันนะครับเริ่มเรียนบทพาร์ทแรกก่อนก็คือ怎么介绍自己เราจะแนะนำตัวเองกันยังไงพาร์ทที่1คนที่เคยเรียนมาแล้วอาจจะพอเคยได้ยินบ้างว่าสำนวนนี้ว่าคำพูดนี้ว่า你叫什么名字你叫什么名字ทุกคนลองอ่านตามผมนะครับ你叫什么名字แล้วก็คือมันแปลว่าคุณชื่ออะไรส่วนผมเกิดผมจะต้องตอบผมก็ต้องตอบว่าอัวเจี้ยวแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับดูคำศัพท์ด้านขวานะครับทุกคนอ่านตามผม你叫什么名字我你ก็คือคุณเจี้ยวคือเรียกเฉินมาคืออะไรหมิงจื่อคือชื่อฉะนั้นถ้าเกิดเอามารวมกันปั๊บก็จะกลายเป็นหนีเจี้ยวเฉินมาหมิงจื่อสำหรับภาษาจีนจะเป็นคำนามก่อนแล้วก็ตามด้วยกริยาแล้วก็ตามด้วยคำนามอย่างเช่นหนีเจี้ยวเฉินมาหมิงจื่อหรือว่าอัวเจี้ยวแล้วก็ตามด้วยชื่อเรานะครับต่อมาอย่างเช่นผมชื่อโจ้จื่อหมิงผมก็จะเรียกตัวเองว่าถ้าเกิดมีคนถามชื่อผมก็จะตอบว่าหัวเจี้ยวโจ้จื่อหมิงสำหรับคุณครูปกติแล้วสามารถใช้ปกติชื่อคนจีนจะมี3คำ2-3ตัวแต่ตัวแรกจะเป็นนามสกุลอย่างผมนามสกุลซิ่งโจนามสกุลภาษาจีนคือซิ่งนะครับส่วนผมซิ่งโจเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเรียกคุณครูปกติแล้วก็จะเรียกเอาซิ่งคือเอานามสกุลคำแรกก็มาบวกกับคำว่าเหล่าชื่อที่แปลว่าคุณครูก็เรียกว่าโจ้เหล่าชื่อฉะนั้นนักเรียนหรือคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถเรียกผมได้ว่าโจ้เหล่าชื่อก็ได้นะครับถ้าเกิดมีคนถามนักเรียนถามผมว่าผมชื่ออะไรผมบอก我叫โจ้เหล่าชื่อครับตอนนี้เรามาลองดูกันว่าเราจะถ้าเกิดเจอบทสนทนาเราจะพูดยังไงจะเป็นโรจะมีคุณ A กับคุณ B นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะครับคุณ A ถาม你叫什么名字ตอบว่า我叫周志明你呢我叫玛丽很高兴认识你แค่นี้นะครับบทสนทนาเราจะมาลองดูคำศัพท์นะครับว่าคำศัพท์ใหม่ๆตรงนี้มีอะไรบ้างในหน้านี้ดูทางด้านขวานะครับหนีเนอะแล้วคุณล่ะ
หมาลี่จะเป็นชื่อค่อนข้าง common นะครับเป็นชื่อที่ใช้โดยทั่วๆไปสำหรับเรียนหนังสือทั่วๆไปเพราะว่าภาษาอังกฤษก็คือชื่อ Mary หมาลี่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นปกติแล้วจะเป็นชื่อผู้หญิงนะครับ很高兴แปลว่ามีความสุขมากเริ่นชื่อแปลว่าได้ความรู้จักกันฉะนั้นถ้าเกิดตอนแนะนำชื่อกันเสร็จแล้วเราก็จะบอกกันว่า很高兴认识你ก็คือยินดีที่รู้จักคุณนะครับต่อมาพาร์ทที่2ที่เราจะเรียนกันก็คือว่าอยากจะรู้ว่าคุณคนนั้นมาจากที่ไหน你是哪里人ผมถ้าเกิดเป็นผมเป็นคนไทยผมก็จะตอบว่า我是泰国人หรือว่า我是曼谷人คือคนกรุงเทพนะครับเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ทางด้านขวานะครับ哪里ที่ไหนเดี๋ยวลองอ่านตามผมก่อนละกันนะครับ哪里泰国曼谷清迈普吉岛哪里คือที่ไหนไท่กัวคือประเทศไทยมั่นกูคือกรุงเทพมหานครเชียงใหม่ก็คือเชียงใหม่เสียงมันจะคล้ายๆกันนะครับภาษาจีนกับภาษาไทยเสียงจริงๆความคล้ายกันค่อนข้างเยอะผู่จีเต่าก็คือภูเก็ตส่วนปกติแล้วคำว่าเต่าก็คือแปลว่าเกาะนะครับอย่างเช่นสมมุติถ้าเกิดจะบอกว่าเกาะสมุยซูเมเต่าก็ได้ก็คือเกาะสมุยซูเมเต่าเป็นต้นตอนนี้เราจะมาลองดูนะครับว่าวันนี้เราเรียนอะไรไปบ้างแล้วลองฝึกใช้กันวันนี้เราเรียน2อย่างนะครับคือ1ชื่อหัวเช่เช่าก็คือแนะนำตัวเอง2ก็คือหนีชื่อน้าหลี่เหวินคุณมาจากที่ไหนก็ลองดูนะครับ你叫什么名字我叫什么你呢บอกว่า我叫周志明คุณก็จะบอกว่า很高兴认识你หรือพาร์ทที่2你ชื่อน้าหลี่เหวินผมก็จะตอบว่า我是泰国人你呢คุณชื่ออะไรต่อมาเราก็จะมาเริ่มถ้าเกิดคนที่อยากจะเรียนขั้น advanced ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเรียกว่าเกาจีฮั่นหยู่เราจะมาฝึกให้มันเกิ้งตี้เต้าให้มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นปกติแล้วถ้าเกิดเราจะเรียกแทนที่เรียกว่าหนีชื่อน้าหลี่เหรินว่าคุณมาจากเมืองไหนเราก็จะสามารถเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าหนีหลายจื่อน้าหลี่ดูจากคำศัพท์ด้านขวานะครับหลายจื่อแปลว่ามาจากหนีหลายจื่อน้าหลี่ถ้าเกิดผมเป็นคนไทยผมก็ตอบว่าอัวหลายจื่อไทกัวเดี๋ยวเกิดผมคนกรุงเทพผมก็จะบอกว่าละเอียดหน่อยก็บอกว่าอัวหลายจื่อไทกัวแต่มั่นกูโอเคลองมาทดสอบกันดูนะครับ你来自哪里我来自泰国你呢我来自中国ก็คือคนแรกบอกว่าเขาเป็นคนไทยคนหนึ่งคนที่2ก็บอกว่าเขาเป็นคนจีนฉะนั้นมันจะฟังดูดีขึ้นแทนที่จะบอกว่าหนีชื่อนาหลีเหรินก็เปลี่ยนเป็นหนีหลายชื่อนาหลีต่อมาปู่ชงเราจะมาดูกันว่าคำศัพท์เรียนเพิ่มเติมเพราะว่าสำหรับผมแล้วด้วยส่วนตัวถ้าเกิดว่าผมถามคนนั้นไปว่าคนนั้นมาจากประเทศอะไรแต่ผมฟังไม่รู้เรื่องว่าเอ๊ะคนนี้เขาพูดประเทศสุดมันคือประเทศอะไรกันแน่เพราะฉะนั้นสำหรับความคิดละผมคิดว่าเราต้องเรียนคำศัพท์บางคำที่ชื่อประเทศบางคำที่เราสมควรรู้นะครับหรือว่าที่คนไทยได้ไปเที่ยวบ่อยหรือว่าได้พบปะผู้คนค่อนข้างบ่อยลองอ่านตามผมก่อนนะครับเหมยกัวจงกัว英国、德国、法国、日本、加拿大、新西兰、澳大利亚เมกัวคือสหรัฐอเมริกาจงกัวคือประเทศจีนอิงกัวคืออังกฤษนะครับเตอกัวคือเยอรมันฝากัวฝรั่งเศสญี่ปุ่น加拿大แคนาดาซินซีแลนด์นิวซีแลนด์ออสเตรเลียออสเตรเลียนะครับแล้วก็ลองมาใช้คำว่าอัวหลายจื่อเรามาจากประเทศอะไรอัวหลายจื่อไทกัวเป็นต้นนะครับอันนี้คือตี้ถูแปลว่าแผนที่แล้วก็มาดูกันว่าแผนที่อย่างไทกัวอยู่ตรงไหนอะไรยังไงต่อมาเราจะมาถึงบทเฉิงหยู่ซูหยู่เฉิงหยู่จะเป็นปกติแล้วจะมี4คำส่วนซูหยู่อาจจะมากกว่า4คำก็ได้และจะมีความหมายลึกซึ้งในภาษาจีนอันนี้จะเป็นค่อนข้างเป็นอะไรที่คอมมอนที่สุดที่คนส่วนใหญ่เริ่มเรียนจะเรียนคำนี้กันเพราะว่ามันเป็นแค่ใช้แค่ศัพท์2ตัวก็สามารถจำคำศัพท์นี้ได้เขาว่าหมากับฮูหมาคือม้าหูคือเสือถ้าเกิดเรามาพูดดับเบิลกันเป็นม้าหมาฮูก็จะเป็นว่าแบบโอ้ใช้ได้พอได้อะไรอย่างนี้แบบใช้ได้หรือถ้าเกิดคนปกติแล้ววัยรุ่นแบบก็จะเรียกว่าอีปานก็คือแบบธรรมดาอะไรเป็นต้นอย่างเช่นหนีจิ้นเที่ยงเฉินย่างวันนี้คุณเป็นยังไงบ้างก็ตอบม้าหมาฮูก็ขอธรรมดาอะไรอย่างนี้นะครับ
หรือคุณคิดว่าผมชื่อผมเพราะไหมเช่นผมชื่อโจ้จื่อหมิงคุณคิดว่าชื่อผมโอเคไหมจะบอกว่า你觉得我的名字好听不好听ถ้าเกิดคนบอกคิดว่าธรรมดาอาจจะบอกว่าม้าหมาฮูฮูเป็นต้นนะครับหรือว่า你觉得我的中文水平怎么样ภาษาจีนผมระดับภาษาจีนผมเป็นไงบ้างก็ม้าหมาฮูฮูก็แล้วธรรมดาโอเคหรือคนบางคนจะบอกว่า还行ก็คือโอเคก็ได้还行还可以ก็ได้เหมือนกันโอเคต่อมาเราจะมาลองโทรศัพท์กันนะครับโทรศัพท์กับคนจีนดูว่าสิ่งที่เราเรียนมาสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่า可以喂你好，你好那我们开始吧听得见吗现在听得见了。哦好那开始你叫什么名字我叫徐三杰，你呢？我叫周志明你来自哪里我来自中国，你来自哪里呢？我来自泰国泰国的曼谷很高兴认识你。我也是那你来自哪个城市啊我来自成都。成都我很喜欢成都因为我去年去了成都有很多熊猫熊猫很可爱。那我还有一个问题你对马马虎虎有什么看法呢比如说一个外国人如果比如说你问我今天怎么样然后一个外国人回答马马虎虎你会觉得怎么样我觉得他今天可能不是很开心。那跟一般和还行比较哪个更好呢如果是外国人讲的话，我觉得他用马马虎虎会更好，这样他更了解中国的文化。好好今天谢谢你啊来跟我们对话练习不用谢。好拜拜拜拜。มาดูช่วงทิ้งเสียนะครับเราในความคิดของผมแล้วผมคิดว่าการฝึกเขียนตัวอักษรภาษาจีนเป็นสิ่งที่สำคัญมากฉะนั้นคนบางคนก็อาจจะคิดว่าอ่านฟังพูดก็พอแล้วแต่ว่าในความคิดของผมคืออ่านฟังพูดอย่างเดียวเนี่ยมันทำให้เราลืมได้เร็วมากฉะนั้นผมก็เลยแล้วก็ความภาษาจีนเนี่ยความสวยงามเนี่ยนะมันอยู่ที่ตัวอักษรก็เป็นอีกความสวยงามอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อที่จะจำให้ได้นานขึ้นผมคิดว่าแนะนำว่าสมควรฝึกเขียนนะครับก็เลยจะมีพวกนี้ทิ้งเสียให้พวกเรามาฝึกเขียนกันแนะนำแอปพลิเคชันถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่หรือว่าทางบ้านไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงนะครับผมแนะนำแอปพลิเคชัน Stroke Orders นะครับตอนผมเรียนใหม่ๆผมก็ใช้แอปพลิเคชันนี้ดูว่าตัวอักษรต้องเริ่มจากตรงไหนเขียนยังไงเป็นต้นแล้วก็หรือว่าลองหาคลิปวิดีโอดูว่าภาษาจีนตอนเขียนเขาเริ่มจากตัวไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับและถ้าเกิดว่าอยากจะรู้จากหาคำศัพท์หาความหมายจะมีภาษาจีนเป็นอังกฤษที่ดีมากคือ Playco แอปพลิเคชันนี้ก็ใช้บ่อยมากนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในคอมพิวเตอร์อยากดูการเขียนตัวอักษรภาษาจีนก็ลองเข้า Arch Chinese ดูก็ได้นะครับลิงก์อยู่ตามด้านล่างนี้นะครับลองเข้าไปดูได้โอเคผมจะลองพูดวันนี้คำศัพท์26คำทั้งหมดที่พวกเราเรียนมานะครับคุณผู้ชมทางบ้านสามารถเตรียมหยิบปากกาดินสอแล้วก็กระดาษมาลองเขียนได้นะครับผมจะอ่านไปแล้วก็คุณผู้ชมก็สามารถกด pause หยุดทีละคำแล้วก็เขียนได้นะครับ你叫什么名字我老师姓你呢玛丽很高兴认识哪里泰国曼谷清迈普吉岛美国中国英国德国法国日本加拿大新西兰澳大利亚แล้วก็หน้าต่อไป26คำนี้ก็จะเป็นเฉลยนะครับคุณผู้ชมลองเช็คดูทีละคำว่าเขียนถูกไหม
ทุกขีดมีความสำคัญนะครับฉะนั้นต้องละเอียดนิดนึงอันนี้ก็แอปพลิเคชันนะครับถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะเขียนยังไงเริ่มต้นขีดเส้นไหนก่อนก็ดูได้ด้านล่างนะครับ stroke order หรือว่า Chinese นะครับก็วันนี้ได้เรียนรู้ภาษาจีนจบแล้วนะครับ ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่ได้เรียนวันนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคิดว่ามีความคิดเห็นอะไร แนะนำก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ หรือว่าคิดว่าวิดีโอหน้าอยากจะดูเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกคนรักษาตัวเองและร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับเพราะว่าช่วงนี้โควิด -19 สถานการณ์ยังค่อนข้างน่ากลัวอยู่ก็ดูแลรักษาตัวกันด้วยนะครับสวัสดีครับอย่าลืมช่วยกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ